ปราบสอเทพพิธะตำนานการประกวดกูสันซอมบรรจุดันดาวเปียนวอนกระดับได้ ISI พามระดับการตีบุญกุนขมายส่วนจันนี้กุนไทยปราบสอบเทพพิธะตัดตีมวยในมันตอนเมนเอาไว้เอากระตุ้นคอเท่แล้วกันนะมันใจเท่กำลังโกดาวเทะสลาดังจะมอบางหายเรียงรูนแต่บ้านนอกแต่โลยังกระดับเป็นชื่อการประกวดกโลเอิญคามรินปราบสอบเทพพิธานี่คือลับเราไปใจเท่บอกที่บราตรำแต่เหมือนจับแต่ไปโคตรแบบนี้มือมันคือทามตรึงเป็นแข่งก็ล้อเป็นtranhก็มันล้อได้เฮียสตาร์ทเลยมุกคนบอกจันนี่มาจันนี่นี่จะบุกวัดซูนจันนี่การละโมกตายก่อนมาตามการตามจีนก่อนเป็นบอกก็คือซูนจันนี่เว้ยกับผมคือโซนบนที่ลูกทุ่งตกใจสตั้มแต่ออนประเสริฐเพียบตีตรึงปราบก่อนดังคอยทำมวยจุ่มเฮียนพอดังกระโมแกะจึงกรามันเดินแกะจึงบอลจันนี่เอาโจลลังโกดามวยตักตีมวยนี่ไว้ตามปัจจัยเตี้ยจังหวะเพลงกับมันตอนยอมมันมาไหนเป็นครั้งไว้ตามเพลงไหนไม่ยอมได้นะเดี๋ยวเอาเพลงแบบเจ๋งnhận rất dạ chơi bóng ráp chặt dư và lên cho bên bóng chăn đi dạ chơi bóng chăn đi gần bên cài bên cá hà rạm nói phao bị thòm chết riêng riêu cua là o mình đèn chưa cào bóng chăn đi chưa cào bóng ráp to bên hạ được thòm mùi cho cái thòm bên tay sân chăn đi toàn mù đấy mà cho thòm ra tích chưa cào tích mà mơ tới người sra trừ sang hỏi lên sra bình thường con làm đòn đang thay trên dạng quay cho mơ sân chưa còn về tới bóng chân đi rồiยังรังโป้แต่เป็นเล่นโป้ไปใจเต้นการกดแฉะจึงกระบอกปราบสอนเทพพิธาดังมอมวยโดไก่ไงบอลจันนี่ไก่cầu về đá cầu vềแฉะจึงcầu vềจงกุ้งcầu vềแต่ปราบสอนเทพพิธาก็มันไกลทำตลอดมาซองบานดาวสนัมมวยได้ระบบปราบสอนเทพพิธาบ้านอ่อนนะลงอย่างอารวบมาประให้มันบานได้ชอบทึกบาตีมวยลำมมประใบไว้บานติดอดไอเต้สำหรับมวยเพลซันเมื่อตาจันนี้อาจผลักโดบสถานการณ์บานตีซึ่งคือ ISI พามจอบทนจินในร้อน ISI พามเจียผลิตภัณฑ์บอกกระมน ISI Steel สถานการณ์โคชิมโต้กับตีปีการประกวดกระดาวเปียนวอนกระดับได้ ISI พามแวะสอบบรรจุกับตีมวยใบไม่รวมมวยเลือกระบอกปราบซอเทพพิธากับตีปีนี่มีระเบิดการลักตาสนามช่วยสนามเริ่มใจมุกจิมันต่อไก่บอกไก่มาอย่างนี้ป้ารวบลงอย่างนั้นชกรวบระหายป้าไก่เดือดเป็นไก่
គូបបងការប្រកួតក្នុងទឹកទី3ជុំទី2ប៊ីផ្ដួលឲ្យដៃគូប្រកួតរបស់ដៃគូរបស់ខ្លួនប៊ីផ្ដួលឲ្យសន្លប់ទឹកមួយវិញចេះសំណាងដល់ទឹកតន់ចុងទឹកទី1ចាន់នេះគឺថាចិត្តចាប់ទឹកផងហើយប្រហៀងប្រហែសបន្តិចផងចឹងក៏ដាប់ដៃរបស់ប្រាប់ធ្វើឲ្យចាន់នេះរាប់មួយលើកចុងទឹកទី1តែចូលដល់ដើមទឹកទី2អំមិញបាទក៏បាទចូលដល់ដើមទឹកទី2អំមិញគឺក៏ប្រាប់ធ្វើភ្ជុះភ្លៀងទៅលើផ្ទៃមុខចាន់នេះដែរតែចាន់នេះប្រាប់បច្ចេកទេសបិទខ្វែងបានល្អបដូរបច្ចេកទេសកែងទៅឆ្វេងហើយនឹងស្ដាំធ្វើឲ្យប្រាប់គឺស្ដោកស្ដឹងលោកយ៉ាងណារាប់បានតែមួយមើលទៅកាយវិការស្ថានភាពធ្ងន់ធ្ងរតាមពិតទៅលោកឡុងសួនចាន់នី